วัสดีค่ะทุกคนพบกับลูกน้ำจากว้าวคาลิมบ้านะคะในวันนี้นะคะลูกน้ำก็จะพาทุกคนมาอันบ็อกซ์แกะกล่องคาลิมบ้าตัวหนึ่งค่ะเป็นคาลิมบ้าที่เรามีความตื่นเต้นมากเลยนะคะที่จะอันบ็อกซ์น้องเขานะคะนั่นก็คือตัวนี้เลยนะคะเป็นคาลิมบ้าจากแบรนด์แฮนด์เมดของคนไทยนะคะชื่อว่าแบรนด์ยูเมะแฮนด์เมดคาลิมบ้านะคะซึ่งตัวที่ลูกน้ำสั่งมาเนี่ยนะคะก็เป็นล็อตแรกของทางแบรนด์กันเลยทีเดียวนะคะ wow. โดยเขาจะใช้ไม้ยางพารานะคะในการทำตัวคาลิมบ้าเขาก็จะมีคาลิมบ้าให้เลือกทั้งหมด3สีนะคะมีตั้งแต่สีอ่อนสีไม้กลางๆนะคะแล้วก็เป็นสีเข้มนะคะสีอ่อนเนี่ยเขาจะชื่อว่าน้องจันส่องนะคะสีไม้ตรงกลางจะชื่อว่าออทัมและสีเข้มจะชื่อว่านับดาวนะคะทุกคนพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมกันแล้วเราไปดูอันบ็อกซ์กล่องกันเลยค่ะว้าวว้าวน่ารักมากๆเลยนะคะอันดับแรกที่เปิดออกมานะคะก็จะเจอค้อนจูนเสียงนะคะต่อมาก็มีผ้าเช็ดคาลิมบ้ามาให้ด้วยนะคะเป็นสีดำนะคะแบบนี้เลยและจากนั้นนะคะก็จะเจอตัวคาลิมบ้าอยู่ในกระเป๋านะคะว้าวเรามีความตื่นเต้นมากเลยนะคะทุกคนมีซองกันชื้นมาให้ด้วยนะคะเอาละค่ะเรามาดูกันนะคะและนี่นะคะก็คือน้องนับดาวนั่นเองเป็นสีเข้มสุดเลยนะคะโอ้โหสวยมากเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราให้ดูก่อนนะคะนี่คือด้านหน้าของคาลิมบ้านะคะตรงนี้จะมีสลักแบรนด์ของยูเมะคาลิมบ้าอยู่ด้วยนะคะคีย์ริมนะคะจะเป็นคีย์ริมแบบที่สลักตัวเลขมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่คือด้านข้างนะคะอันนี้คือด้านหลังค่ะแอบมีรอยบับเบิ้ลนิดหน่อยโอ้โหสวยงามมากๆเลยนะคะทุกคนว้าวตรงขอบคาลิมบ้าเนี่ยจะเป็นขอบเหลี่ยมมนนะคะตรงนี้ขัดมาอย่างดีเลยแหละงั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปจูนเสียงอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะเดี๋ยวมาไล่ให้ฟังอีกทีหนึ่งเนาะและตอนนี้นะคะลูกน้ำก็ได้ไปจูนเสียงน้องมาเรียบร้อยแล้วนะคะระหว่างที่จูนเนี่ยก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าคีย์ริมนะคะเรียงมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะกรีดง่ายอาจจะมีบางคีย์ที่โดดขึ้นมานิดนึงนะคะอย่างเช่นคีย์3ตัวนี้เนาะเดี๋ยวต้องไปกดลงนิดนึงนะคะแล้วก็ระยะห่างระหว่างคีย์นะคะก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะคะ
ก็ถ้าใครอยากจะให้มันเรียงเป๊ะกว่านี้ก็สามารถไปขยับเอาเองได้นะคะโดยใช้ส่วนนี้ของค้อนนะคะค่อยๆกระเถิบคีย์เขาเอาเนาะแต่ก็ระวังเสียงจะสั่นด้วยนะคะมาแล้วในตอนนี้นะคะเรามาฟังกันไล่เสียงกันเลยดีกว่าค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนชอบเสียงของน้องนับดาวตัวนี้กันไหมคะสำหรับลูกน้ำนะคะลูกน้ำชอบเลยแหละนะคะเสียงของคาลิมบ้าตัวนี้นะคะมันจะเป็นคาลิมบ้าที่ให้เสียงใสแต่ว่าไม่ได้ใสแบบใสกุ้งกริ้งกริ้งอะไรขนาดนั้นนะคะจะเป็นใสที่ยังมีความหวานอยู่นะคะยังมีความหวานความละมุนความนุ่มอยู่นะคะที่สำคัญเนี่ยราคาน่ารักมากๆเลยด้วยนะคะ ดมกลิ่นไม้ดูนะคะว่ามันจะเป็นกลิ่นยังไง บอกไม่ถูกนะคะทุกคนแต่ว่ามันก็หอมดีนะคะแบบไม่ได้ไม่เหม็นอะ กลิ่นไม้แต่ละตัวของคาลิมบ้ากลิ่นไม้ของคาลิมบ้าแต่ละตัวนะคะมันไม่เหมือนกันนะส่วนเรื่องน้ำหนักเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างหนักนะคะในบรรดาคาลิมบ้าที่จับมานะคะแต่ว่าใดๆก็ตามคือเราถูกใจมากนะคะกับน้องคนนี้นะคะสวยมากเลยเป็นแบบเพลทไม้สีเข้มแบบนี้นะคะตัวแรกที่ลูกน้ำมีเลยแหละนะคะนี่เอาละค่ะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบรีวิวนี้กันนะคะถ้าอย่างนั้นเนี่ยลูกน้ำจะขอตัวไปจัดเรียงคีย์ริมให้มันสมูทกว่านี้อีกนิดนึงแล้วก็เช็ดดูแลทำความสะอาดน้องก่อนนะคะไปพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย